Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. สวัสดีครับวันนี้มาพบกับOlaypeepoชาแนลกันอีกแล้วนะครับวันนี้เปิดคลิปในห้องนะครับวันนี้เราจะไปนครนายกกันนะครับโดยตอนนี้นะครับเวลาประมาณตีสี่นะครับจะไปดูปลาที่ขึ้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยเปลือนะครับก็เราจะใช้ระยะเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครับออกไปเรื่อยๆนะครับการทางจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับตรงนี้เป็นตัวเมืองนครนายกนะครับก็เช้าตรู่ยังไม่มีรถเลย ดูดิครับหมอกโอ้หายเหนื่อยเจออากาศแบบนี้แล้วก็บอกเลยหายเหนื่อยผมยังประสบปัญหากับการมองหน้าจอตัวเองมองมือตัวเองไม่ได้มองแบบมองคนดูครับถ้าจะถ่ายให้คนดูก็ต้องมองคนอื่นถูกไหมครับอากาศดีมากฝนเพิ่งหยุดตกครับหมอกเลยลงหนาสุดยอดขอถ่ายรูปเล่นสักแป๊บนึงนะครับ
ไม่เสียค่าเข้ามุมถ่ายรูปเยอะมากถ้ามาผมว่าน่าช่วงหน้าร้อนนะช่วงหน้าร้อนจะได้พวกแสงของใบไม้ที่เป็นสีเหลืองมาช่วงเช้าช่วงคือมาตอนไหนก็ได้ที่มีแดดถ่ายสวยหมดเช้ากับเย็นเนี่ยถ่ายสวยหมดแต่ถ้ามาตอนที่ไม่มีแดดผมว่าถ่ายไงก็ดูไม่ค่อยสวยมันไม่ค่อยมีแสงเงาก็ถือว่าโอเคผ่านครับไว้รอบหน้านะครับรอบหน้าค่อยมาใหม่รอบหน้าจะมีกล้องแล้วนะครับไปทุ่งนาน้อยนะสะพานทุ่งนาน้อยตอนนี้ต่อไปเลยครับอันนี้มาเดินอย่างเดียวต้องเสียค่าเข้าไหมครับ20 บาทเสียตรงไหนครับอันนี้ไม่มีใครมาเลย
ไม่โกรธหรอกเหนื่อยมาก เป็นไงครับ สุดๆ เดินทางไกลแต่ว่าพอมาเห็นวิวเป็นไงหายเหนื่อยนะครับถือว่าคุ้มเย็นมาก ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหนื่อยสุดยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ